สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำแป้งสำหรับทำพิซซ่านะคะเป็นแป้งที่มืออาชีพเขาใช้กันนะคะเป็นแป้งที่มีคุณภาพสูงนะคะที่ผลิตตั้งแต่ปีคศ1924เป็นแป้งที่มีอายุที่เก่าแก่มากๆค่ะแป้งจะถูกบดแบบช้ามากๆนะคะเพื่อให้ได้เนื้อแป้งที่เนียนนะคะแล้วก็เป็นธรรมชาติที่โรงสีที่เมืองเนเปิลนะคะหรือว่านาโปลีนั่นเองค่ะและแป้งที่ว่านั้นก็คือแป้งยี่ห้อคาปูโต้นะคะที่นาใช้ประจำเนี่ยจะมีสีฟ้านะคะตัวนี้แล้วก็สีม่วงค่ะตัวนี้นะคะความแตกต่างระหว่างสีม่วงกับสีฟ้านะคะตัวสีม่วงนะคะจะให้พิซซ่าที่มีลักษณะบางเบานะคะกรอบค่ะส่วนตัวสีฟ้าเนี่ยจะเป็นแป้งลักษณะที่ให้พิซซ่าเนี่ยเนื้อมาบางกรอบนะคะเป็นพิซซ่าสไตล์นาโปลิตาน่านะคะเนื้อจะหนักกว่านิดนึงค่ะจะหนักกว่าสีม่วงนิดนึงทั้ง2ตัวเลยนะคะทั้ง2สีเลยทำพิซซ่าได้อร่อยมากๆค่ะจะกรอบมากๆเพียงแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ความหนาความบางนิดนึงตัวสีม่วงเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็นนูโบลานะคะเป็นก้อนเมฆค่ะบางเบาเหมือนก้อนเมฆเลยนะคะชื่อของเขาจะเป็นนูโบลานะคะนูโบลาภาษาอิตาเลียนแปลว่าก้อนเมฆนะคะตัวสีม่วงมันจะให้ลักษณะที่มีโพรงอากาศมากกว่าค่ะมันจะทำให้โปร่งข้างในโปร่งมากกว่าตัวสีฟ้าค่ะตัวสีฟ้านี่จะหนักกว่าแต่ก็กรอบค่ะกระบวนการผลิตทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีการเก็บเกี่ยวแล้วก็การเลือกวัสดุอุปกรณ์นะคะในการผลิตนะคะเขาจะเพิ่มการตรวจสอบเป็นอย่างดีเลยค่ะจนได้รับรองนะคะรับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ Made in Italy นะคะ 100% ค่ะวันนี้นะคะนาจะใช้ทั้ง2สีค่ะมาผสมกันโดยใช้อัตราส่วนที่เท่ากันค่ะมาทำพิซซ่าแล้วมาดูกันนะคะว่าพิซซ่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงจะบางกรอบหรือว่าหนากรอบนะคะน้ำอุ่นอุณหภูมิ40องศาเซลเซียสนะคะเกลือนะคะ15 กรัมค่ะใช้เป็นเกลือชมพูค่ะเกลือฮิมาลายาค่ะยีสต์นะคะวันนี้ใช้ยีสต์แห้งค่ะของคาปูโต้เหมือนกันค่ะตอนนั้นซื้อแป้งนะคะสีฟ้า5 กิโลนะคะเขาจะแถมยีสต์มาด้วยค่ะที่ Amazon ค่ะยังไงเดี๋ยวนาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะเผื่อใครสนใจอยากจะซื้อแป้งนะคะแป้งพิซซ่านะคะทำง่ายมากๆค่ะนาเคยลงคลิปแล้วค่ะตอนนั้นใช้วิธีนวดมือค่ะแต่วันนี้จะใช้เครื่องนวดค่ะวันนี้นาใส่น้ำผึ้งไปด้วยนะคะ1 ช้อนชาค่ะพอแป้งเริ่มจับตัวกันแล้วก็ค่อยๆใส่เกลือจนหมดนะคะและวันนี้ก็ใส่น้ำมันมะกอกด้วยค่ะ1 ช้อนโต๊ะแล้วก็ปล่อยให้เครื่องนะคะทำงานไปค่ะใช้เวลาในการนวดทั้งหมดเนี่ยนะใช้ประมาณ7 นาทีค่ะโดยใช้สปีด1นะคะพับแป้งเข้าหากันนะคะ2 รอบแล้วก็สะบัดเข้าออกหาตัวนะคะสะบัดค่อยๆให้แป้งมันยืดออกนะคะพอประมาณแล้วก็พับ2 รอบเหมือนเดิมค่ะแล้วก็สะบัดเหมือนเดิมค่ะ3 รอบค่ะพอสะบัดแป้งได้ที่ครบ3 รอบแล้วก็จับแป้งให้เป็นก้อนกลมๆค่ะหมุน
หมุนจนว่าแป้งเนี่ยมันแน่นนะคะ แล้วก็ใช้ชามคลุมไว้1 ชั่วโมงค่ะพักแป้ง1 ชั่วโมงค่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะก็พับแป้งสะบัดแป้งเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ทำเป็นก้อนกลมๆเหมือนครั้งแรกค่ะแป้งจะมีความเนียนมากๆนะคะเพราะว่าวิธีนวดมือกับนวดเครื่องเนี่ยมันจะต่างกันมากค่ะเห็นได้ชัดเลยครั้งแรกที่ทำเนี่ยใช้วิธีนวดมือค่ะแล้วก็มาทำด้วยวิธีนวดเครื่องใช้เครื่องนวดจะเห็นความแตกต่างกันค่ะทั้งเนื้อของแป้งแล้วก็พิซซ่าเวลาทำเสร็จมานวดมือจะรู้สึกว่ามันจะแข็งกว่าค่ะแต่นวดเครื่องนี้จะเนียนจะนิ่มแล้วก็จะกรอบมากๆเพราะว่าเครื่องนี่ยังไงมันจะนวดเนี่ยแรงมันสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องแต่มือค่ะมือของเราแรงมันไม่สม่ำเสมอแล้วก็นวดไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอกันผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันค่ะยังไงก็นวดเครื่องค่ะจะดีกว่าค่ะหมุนนะคะหมุนแบบนี้ค่ะแล้วตอนหมุนเนี่ยก็ใช้นิ้วก้อยทั้ง2 ข้างของเรานี่นะคะโกยแป้งเข้าไปด้วยค่ะโกยดันแป้งเข้าไปข้างในค่ะแล้วก็หมุนแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะก็นำแป้งนะคะโรยในกล่องถนอมอาหารนะคะแล้วก็นำแป้งโดที่เราหมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเข้าไปพักในนั้นแล้วก็นำเข้าพักในตู้เย็นเป็นเวลา12 ชั่วโมงนะคะสมมุติว่าเย็นพรุ่งนี้นะคะอยากกินพิซซ่าแล้วก็วันนี้ก็ทำแป้งพักไว้ก่อนเลยค่ะคืนหนึ่งค่ะพอถึงวันที่เราจะกินนะคะเราจะกินตอนกี่โมงก็ให้นำแป้งนะคะออกจากตู้เย็น 5-6 ชั่วโมงค่ะเพื่อทำการพักแป้งนะคะให้แป้งขึ้นฟูก่อนที่เราจะนำไปทำพิซซ่าก่อนที่เราจะนำไปทำหน้าค่ะนำออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ทำการนวดนิดหน่อยสะบัดแล้วก็แบ่งออกเป็น3 ก้อนเท่ากันค่ะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยจะได้พิซซ่าทั้งหมดเนี่ย3 ถาดใหญ่ๆด้วยกันเลยค่ะทำแป้งเป็นก้อนกลมๆนะคะใส่ในกล่องพลาสติกปิดฝาหรือจะใส่ในชามแล้วก็ปิดด้วยพลาสติกแรปก็ได้ค่ะจากนั้นก็นำเข้าพักในเตาอบที่เปิดฝาไว้แง้มๆนะคะเพื่อให้ไฟในเตาอบเนี่ยสว่างให้ความร้อนให้อุณหภูมิร้อนแล้วก็พักแป้งไว้เนี่ยนะคะ 5-6 ชั่วโมงค่ะให้แป้งมันขึ้นฟูและนี่คือแป้งที่นาพักไว้ได้ที่แล้วนะคะต่อไปเป็นขั้นตอนการยืดแป้งพิซซ่าค่ะโรยแป้งบนถาดอบเพื่อกันติดนะคะโรยแป้งบนแป้งโดยทีนึงเพื่อไม่ให้ตัวโดเนี่ยติดมือค่ะตอนยืดใช้มือกดแล้วก็ค่อยๆยืดออกนะคะเบาๆนะคะสามารถยกแป้งขึ้นแล้วก็หมุนนะคะหมุนเหมือนขับรถนะคะโดยกำปั้นก็ได้นะคะกำปั้น2 กำปั้นแล้วก็เอาแป้งวางบนนั้นนะคะแล้วก็หมุนนะคะถ้าแป้งมันนวดได้ที่นี้มันจะไม่ขาดนะคะอาจจะสงสัยกันนะคะว่าทำไมพักแป้งนานจังนะคะเป็นวันเป็นคืนเลยอะไรอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย
ระยะเวลาในการพักแป้งนะคะขึ้นอยู่กับปริมาณของยีสต์ที่ใส่ด้วยนะคะใส่ยีสต์น้อยก็คือระยะเวลาในการพักแป้งเนี่ยจะนานขึ้นค่ะใส่มากก็ระยะเวลาพักแป้งก็น้อยลงค่ะแล้วก็ใส่ยีสต์น้อยเนี่ยจะทานแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดท้องนะคะเพราะว่าจำนวนยีสต์มันไม่เยอะค่ะแล้วก็แป้งนะคะแป้งดีค่ะมีแป้งดีสูตรนี้นะคะแป้งดียีสต์น้อยทานแล้วเนี่ยอิ่มสบายท้องค่ะไม่อึดอัดท้องแน่นอนค่ะการอบนะคะเนื่องจากว่าเตาอบที่บ้านเนี่ยมันจะความร้อนเนี่ยมันจะแค่สูงสุดเนี่ยแค่240องศาเซลเซียสค่ะมันจะไม่ร้อนเหมือนเตาอบเตาถ่านในร้านพิซซ่าทั่วไปค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะใช้วิธีทาซอสมะเขือเทศให้ทั่วก่อนนะคะแล้วก็นำเข้าเตาอบก่อนเนี่ย20นาทีนะคะโดยประมาณนะคะโดยน่าจะสังเกตตัวเนื้อพิซซ่าค่ะว่าเนื้อมันเป็นสีน้ำตาลแล้วหรือยังนะคะพอมันเป็นสีน้ำตาลได้ที่แล้วนะก็ออกมาทาซอสมะเขือเทศอีกรอบนึงค่ะบางๆนะคะรอบที่2แล้วก็ใส่ชีสแล้วก็ใส่หน้าแล้วก็นำกลับเข้าไปอบอีกประมาณ 5-6 นาทีค่ะสรุปนะคะใช้2สีผสมกันผลลัพธ์ที่ออกมานะคะอร่อยมากๆค่ะพิซซ่าจะได้เป็นแป้งที่หนาขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็มีโพรงอากาศค่ะตรงขอบมันนะคะจะมีโพรงอากาศแล้วก็จะกรอบนอกนุ่มในอร่อยสุดๆเลยค่ะโฮมเมดอิตาเลียนพิซซ่าบอกได้เลยค่ะว่าไม่แพ้พิซซ่าร้านดังๆแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือรสชาติลองทำดูนะคะ